ไม่บาปเลยครับเอ้าโอ้อาชีพเก่าเลยเนี่ยแม่เดี๋ยวมาจีกันแล้วไม่ไงบ้านถึงไงเมื่อวานไฟฟ้าเขารีบมาแก้ให้ก่อนเลยเสาเมื่อวานหุงข้าวยังไงเตาถ่านของเราน่าจะหนักสุดเพราะว่าไปทั้งนั่นเลยอ่ะหลานคนนึงแค่นั้นแหละที่อยู่เดี๋ยวซ่อมเสร็จเดี๋ยวเดินนอนไปคนไม่ได้นอนด้วยจัดการให้พี่ช่างขึ้นไปดูหรือยังไปเก็บเดี๋ยวมึงเนี่ยมึงดูดิแม่กูอยากเฮ้ยไม่ใช่แมวก็นี่คือมันฝนมันเปียกเอกสารหมดเลยค่ะอันนี้ไปเลยค่ะเอาไปให้ผู้ชายยกให้ผู้ชายยกเอาค่ะเฮ้ยเราก็น้องแฟนลักษณะเป็นลมพายุหมุนแรงมากครับไม่เคยเกิดเหตุแบบนี้มาก่อนเนาะนี่เราใช้ประโยชน์อะไรอยู่อันนี้ตอนนี้เป็นห้องพยาบาลครับตอนนี้ป้าระเบิดก็ต้องป้าตรงนี้โครงสร้างหลังคาบนก็ได้ผลกระทบเนื่องจากว่ากระเบื้องส่วนฝ้าด้านล่างจากพายุลมหมุนที่ตีขึ้นครับรวมทั้งหลังคาด้านโน้นก็ได้รับความเสียหายเช่นกันครับเนื่องจากพายุหมุนตัวอาคารบนหนึ่งสองครับสำหรับโรงเรียนบ้านลุงตูมนั้นจริงๆนั้นตั้งอยู่หมู่ที่2ผลกระทบที่พายุหมุนเหตุเกิดเวลา 18:00 น.เป็นต้นมามีหลายหมู่บ้านครับตั้งแต่หมู่10หมู่5หมู่12เป็นพายุหมุนที่เกิดเฉพาะที่นะครับทำให้บ้านเรือนเสียหายหลาย10หลังรวมทั้งอาคารเรียนของโรงเรียนบ้านลุงตูมนั้นเสียหายได้แก่อาคารป.1 ฉ.ที่นี่นะครับเป็นเสียกระเบื้องแล้วก็ฝ้าแล้วก็อาคารประกอบดังที่ด้านโน้นนะครับจะเสียหายทั้งหลังทั้งโครงสร้างคงยากต่อการซ่อมแซมนะอาคารประกอบหลังนั้นจะเป็นห้องสมุดห้องพยาบาลแล้วก็ห้องเสริมสวยนะครับค่าเสียหายนี่ถ้าเป็นลักษณะงบก็ค่อนข้างจะประมาณกับหลักแสนนะครับค่าทั้งหมดนะลงมาสำรวจในรายละเอียดความเสียหายซึ่งเราได้ประสานส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับนอกจากการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแล้วเนี่ยนะฮะโดยมีท่านผู้กำกับเนี่ยลงมาดูแลร่วมกับท่านในอำเภอบางประกงเมื่อวานนะครับวันนี้ได้ประสานนายกอบต.นะครับเพื่อที่จะไปเก็บรายละเอียดว่าชาวบ้านมีบ้านเรือนได้รับความเสียหายได้บ้างได้ประสานวัสดุอุปกรณ์ที่จะเข้ามาซ่อมแซมแล้วนะครับซึ่งช่วงบ่ายทางหน่วยทหารแล้วก็จิตอาสาของเราในพื้นที่จะช่วยกันซ่อมแซมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่ชำรุดเสียหายทั้ง38หลังคาเรือนเรามีเป้าหมายว่าพี่น้องประชาชนต้องเข้าอยู่อาศัยอย่างปลอดภัยได้ภายในวันนี้ครับครับวันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลวังโป่งร่วมกับทางท่านฝ่ายปกครองท่านนายอำเภอตำรวจทหารนะครับได้เข้ามาช่วยเหลือนายบุญชูศรีบัวโคงนะครับซึ่งรัษฎรรายนี้ได้รับความเสียหายหนักมากนะครับจากการประเมินความเสียหายเนี่ยเบื้องต้นอบต.ได้ช่วยเหลือสังกะสีพร้อมอุปกรณ์ในการซ่อมแซมนะครับประมาณ30กว่าแผ่นโดยได้รับความร่วมมือจากทหารนะครับตำรวจแล้วก็จิตอาสาของตำบลวังโป่งมาช่วยกันพัฒนาซ่อมแซมให้เข้าสู่สภาวะปกตินะครับทั้งนี้นอกจากหลังนี้แล้วยังมีอีก30กว่าหลังก็อยู่ในการสำรวจความเสียหายแล้วก็ช่วยเหลือเบื้องต้นในวันนี้นะครับขอบคุณครับ